เนื้ออกขนาดครับผมสั่งเนื้ออกขนาดแล้วก็เอาสะโพกครับอกสะโพกเลือดนี่เนี่ยเลือดไม่มีจ่ายไปเลยจ่ายให้พี่ด้วย40 บาทพี่ส้ม
เดียวพี่แป๊กไงตัวเก้าตัวมันชอบ ขอบคุณครับ248ครับน้ำดื่มครับ ต้องมันปลา